วันนี้นะครับก็มาเอาใจเพื่อนๆนะครับสายกระบะกันนะครับแต่ว่าไม่ใช่กระบะยกสูงนะครับเป็นกระบะตัวเตี้ยตัวสแตนดาร์ดนะครับกับมิชลินอาร์จิลิส3ครับรุ่นนี้ครับต้องบอกว่ามิชลินอาร์จิลิส3รุ่นนี้เนี่ยเปลี่ยนไม่ใช่เป็น minor change จากตัวอาร์จิลิสเก่านะครับแต่ว่าตัวนี้เป็น big change เลยครับเพราะว่ามิชลินเนี่ยใส่เทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยเข้าไปเยอะมากมิชลินอาร์จิลิส3รุ่นนี้เนี่ยข้อหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญเลยสำหรับมิชลินในปีนี้นะครับไม่ว่ายางคุณจะสึกเท่าไหนการยึดเกาะถนนของมิชลินจะต้องยึดเกาะได้เท่าเดิมเหมือนกับยางใหม่ครับอันนี้จะเป็นคีย์หลักๆเลยนะครับของมิชลินในปีนี้รุ่นมิชลินอาร์จิลิส3รุ่นนี้นะครับก็มียางตั้งแต่ไซส์ขอบ 14-16 ครับเพื่อนๆเนี่ยอาจจะคุ้นๆกันอยู่แล้วเพราะว่าเคยใช้ยางอาร์จิลิสอยู่แล้วใช่ไหมครับอาร์จิลิส3รุ่นนี้เนี่ยมีตั้งแต่ยางขอบ 14 ยาง 195 80 14เมื่อก่อนใช้แต่ 195 14ใช่ไหมครับใช่ครับจริงๆมันคือตัวเดียวกันสมมุติว่าถ้าเพื่อนๆเมื่อก่อนใช้ 195 R14 เนี่ยจริงๆแล้วซีรีส์ยางคือ 80 ครับแต่ว่ามิชลินเนี่ยทำให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นก็เลยใส่ตัวซีรีส์เข้ามากลายเป็นว่าเป็น 195/80 R14 ครับผมส่วนไซส์ใหญ่สุดของมิชลินอาร์จิลิส3รุ่นนี้ก็จะเป็นขอบ 16 ครับเป็น 235/656 ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยอาจจะเฮ้ยไซส์อะไรไม่ค่อยคุ้นหูคุ้นตากันไซส์ป๊อปปูล่าจริงๆเนี่ยก็คือจะเป็นไซส์ 215/70-16 เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยใช้ยางตั้งแต่ขอบ 14 นะครับรถกระบะรุ่นเก่าๆนะครับเมื่อก่อนที่เป็นยางขอบ 14 195/14 นะครับก็มาใช้เป็น 195/80-14 ได้หรือว่าจะเป็นกระบะรุ่นสแตนดาร์ดธรรมดาที่ใช้ยาง 205/70-15 215/70-15 นะครับรุ่นอาร์จิลิส3ก็ยังมีอยู่นะครับแล้วก็ไซส์สแตนดาร์ดอย่าง 215/656 215/70-16 ตัวนี้ใส่รถตู้พวกนี้ก็ยังมีชำอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมิชลินอาร์จิลิส3รุ่นนี้เนี่ยตอบโจทย์ตั้งแต่รถกระบะรุ่นเก่าจนถึงรถกระบะรุ่นใหม่ที่เป็นตัวสแตนดาร์ดถึงรถตู้ด้วยนะครับผมเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับกับมิชลินอาร์จิลิส3ที่ผมบอกว่าเป็นบิ๊กเชนของมันเลยนะครับโดยคิมจะแบ่งเทคโนโลยีเนี่ย2พาร์ทนะครับพาร์ทแรกเนี่ยก็จะเป็นพาร์ทของเรื่องของการยึดเกาะถนนการรีดน้ำมิชลินหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยจะโฟกัสมากๆครับในเรื่องการยึดเกาะถนนและการรีดน้ำถึงจะใช้งานสึกเท่าไหร่แล้วเนี่ยการรีดน้ำการยึดเกาะถนนเนี่ยต้องทำได้ดีเหมือนเดิมก็เลยจะเป็นเทคโนโลยีข้อพาร์ทหลักๆนะครับในส่วนที่1ส่วนที่2เนี่ยก็จะเป็นฟังก์ชันเสริมขึ้นมานะครับในอาร์จิลิส3รุ่นนี้ที่ตัวอาร์จิลิสรุ่นแรกไม่มีอย่างแรกเลยนะครับก็คือร่องดอกยางครับร่องดอกยางเนี่ยจะมีอยู่3ร่องดอกยางเทคโนโลยีแรกนะครับของมิชลินอาร์จิลิส3นะครับเมื่อก่อนเนี่ยต้องบอกว่าร่องดอกยางส่วนใหญ่ๆของยางรถกระบะเนี่ยจะเป็นรูปแบบของ V shape นะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆสังเกตดูถ้าสมมติว่ายิ่งสึกลงไปเรื่อยๆร่องดอกยางก็จะเล็กลงแปลว่าพื้นที่ระบายน้ำเนี่ยได้น้อยลงครับแต่ว่ามิชลินอาร์จิลิส3รุ่นนี้เนี่ยเป็นร่องยางตัว U ครับเป็นตัว U เนี่ยสมมติว่าถึงแม้ดอกยางจะสึกลงไปเท่าไหร่ร่องดอกยางเนี่ยก็ยังจะเท่าเดิมยังใหญ่อยู่เหมือนเดิมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการระบายน้ำของมิชลินอาร์จิลิส3รุ่นนี้ทำได้ดีกว่ารุ่นอาร์จิลิสรุ่นแรกมากๆนะครับผมเทคโนโลยีที่2นะครับจะเป็นเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับการตัดฟิล์มน้ำครับโดยปกติเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้กับพวกยางรถเก๋งพวกนี้จะมีเยอะแต่ว่ามิชลินอาร์จิลิส3รุ่นนี้เนี่ยมีรอยบากนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตเนี่ยอยู่บริเวณตรงกลางลายดอกยางครับซึ่งรอยบากตัวนี้เนี่ยมันมีหน้าที่ในการตัดฟิล์มน้ำครับสมมุติว่าเพื่อนๆขับผ่านแอ่งน้ำจะทำยังไงให้หน้าสัมผัสของหน้ายางเนี่ยสัมผัสกับพื้นถนนได้ดีที่สุดก็ต้องมีการตัดฟิล์มน้ำออกเพื่อให้ตัดน้ำปุ๊บเนื้อยางสัมผัสกับพื้นถนนได้เต็มที่ซึ่งยางมิชลินอาร์จิลิส3ตัวนี้เนี่ยก็เพิ่มเทคโนโลยีตรงส่วนนี้มาครับมีรอยบากบริเวณลายดอกยางนะครับแต่เพื่อนๆครับอยากจะให้เพื่อนๆสังเกตดูเพราะว่ามิชลินอาร์จิลิส3รุ่นนี้ครับอย่างที่ผมบอกไปไม่ว่ายางสึกเท่าไหร่นะครับการเกาะถนนการรีดน้ำต้องดีเหมือนเดิมรอยบากตรงนี้เนี่ยมันลึกไปถึงฐานบล็อกดอกยางเลยครับยางยี่ห้ออื่นๆรุ่นอื่นๆเนี่ยมันอาจจะทำแค่บริเวณแค่ด้านบนของบล็อกดอกยางแต่ว่ามิชลินอาร์จิลิส3รุ่นนี้เนี่ยทำถึงฐานร่องดอกยางเลยมันส่งผลไม่ว่าคุณจะสึกไปเท่าไหร่ตัวนี้ตัวตัดฟิล์มน้ำเนี่ยก็ยังจะมีอยู่ตลอดเวลาครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเทคโนโลยีที่2เนี่ยก็เป็นเรื่องของการตัดฟิล์มน้ำเนี่ยที่ไม่ว่าอายุการใช้งานตอนไหนเนี่ยก็ยังใช้งานได้อยู่ตามปกติครับส่วนต่อมานะครับเทคโนโลยีที่3เกี่ยวกับการรีดน้ำนะครับก็เกี่ยวกับเรื่องของเนื้อยางครับคอมพาวของมิชลินอาร์จิลิส3รุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่าพัฒนาขึ้นมาไม่ว่าแบรนด์ไหนๆเนี่ยเวลาออกยางรุ่นใหม่มาเนี่ยแน่นอนครับเนื้อยางต้องเป็นรูปแบบใหม่ส่วนผสมใหม่ซึ่งมิชลินอาร์จิลิส3ตัวนี้เนี่ยพัฒนาขึ้นมานะครับเนื้อยางตัวนี้เนี่ย
จะทำหน้าที่สลัดน้ำได้ดีขึ้นถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยวิ่งผ่านแอ่งน้ำหรือว่าถนนเปียกเนี่ยถ้าเนื้อยางตัวนี้พยายามที่จะขจัดน้ำออกจากหน้ายางได้ดีขึ้นหรือว่าการซึมซับของน้ำกับเนื้อยางได้น้อยเท่าไหร่เนี่ยการยึดเกาะถนนเนี่ยก็จะทำได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับของเรื่องเนื้อยางตัวใหม่ตัวนี้เนี่ยเนื้อยางเนี่ยค่อนข้างสึกช้าลงตัวนี้ผมถือว่าเป็นข้อดีของทางคอมเมอร์เชียลทางเชิงพาณิชย์เลยถ้าใช้ยางอะไรที่สึกช้าเนี่ยนั่นหมายความว่าเฮ้ยรอบการเปลี่ยนเราจะช้าลงไปด้วยนั่นหมายความว่าเราจะได้ประหยัดเงินในกระเป๋าเพราะฉะนั้นเนี่ยมิชลินอาจิลิส3รุ่นนี้เนี่ยในส่วนแรกของเทคโนโลยีเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการขับบนถนนเปียกเนี่ยถือว่าเป็น3เทคโนโลยีหลักๆเลยครับที่ทำให้มิชลินอาจิลิส3รุ่นนี้เนี่ยเกาะถนนได้ดีส่วนต่อมานะครับเป็นส่วนพาร์ท2ของเรื่องเทคโนโลยีของมิชลินอาจิลิส3รุ่นนี้เป็นเหมือนส่วนเพิ่มขึ้นมาครับเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะไม่ได้ใส่ฟังก์ชันพวกนี้เข้าไปแต่ว่าทางมิชลินเนี่ยเขาพยายามพัฒนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีของยางแล้วเนี่ยมันต้องสอดคล้องกับเรื่องฟังก์ชันนอลด้วยอย่างแรกเลยนะครับบริเวณร่องดอกยางเนี่ยถ้าเพื่อนๆเข้ามาสังเกตใกล้ๆเนี่ยจะมีตะปุ่มอยู่ครับไอ้ตะปุ่มตัวเนี้ยมันทำหน้าที่เวลาหินเนี่ยเข้าไปอยู่ในร่องดอกยางเวลาหน้ายางใช้งานเนี่ยมันจะมีการขยับตัวตลอดเวลาไอ้บล็อกบริเวณร่องดอกยางตัวนี้ครับมันจะคอยขยับตัวทำให้ดีดหินออกมาครับผมต้องบอกเลยว่าเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้ยางบวมเสียหายถ้าสมมติว่าก้อนหินเนี่ยติดอยู่ในบริเวณร่องดอกยางเป็นนานๆใช่ไหมครับถูกกดทับไปเรื่อยๆก้อนหินจะถูกทิ่มลงไปในเนื้อยางถึงโครงยางทำให้เกิดอาการความชื้นเนี่ยเข้าไปอยู่ในโครงยางได้ซึ่งจะเป็นปัญหาทำให้ยางบวมได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบล็อกดอกยางบริเวณร่องดอกยางตัวนี้จะช่วยทำหน้าที่ในการดีดหินออกมาลดปัญหาการติดการคีบหินตัวนี้ผมว่าเพื่อนๆทุกๆคนเนี่ยน่าจะเกิดปัญหากันโดยเฉพาะรถกระบะวิ่งในเมืองเนี่ยไถแล้วชนฟุตบาททำให้แก้มยางเสียหายตัวนี้มิชลินเนี่ยเขาไม่เคยลืมครับเพราะว่าทุกๆแบรนด์น่ะเป็นปัญหานี้กันหมดนะครับไม่รู้ว่าจะทำยังไงจะแก้ยังไงนะครับแต่ว่าต้องบอกว่ามิชลินเนี่ยก็ค่อนข้างใส่ใจในรายละเอียดตรงนี้บริเวณแก้มยางเนี่ยจะมีเนื้อยางเนี่ยเพิ่มขึ้นมาหนาประมาณ 1.5 มิลเหมือนน้อยนะครับแต่เยอะมากนะครับรอบวงเลยนะครับ 1.5 มิลซึ่งตรงเนี้ยเวลาเพื่อนๆเนี่ยไปกระแทกฟุตบาทหรืออะไรก็ตามเนี่ยถ้าโดนตรงบริเวณเนื้อยางตรงนี้ถึงเนื้อยางมันจะเปิดไปนิดหน่อยครับแต่มันยังไม่ถึงชั้นโครงยางซึ่งตัวนี้มันจะไม่ทำให้ยางของคุณเสียหายอันนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีเพิ่มขึ้นมาเป็นของแถมนะครับส่วนที่2ของมิชลินก็คือบริเวณแก้มยางเนี่ยมีเพิ่มชั้นเนื้อยางเพิ่มขึ้นมา 1.5 มิลทำให้ป้องกันหรือลดปัญหาเวลาเบียดฟุตบาทแล้วแก้มยางเสียหายนะครับของแถมข้อสุดท้ายของมิชลินเลยนะครับเป็นส่วนที่สำคัญมากสำหรับมิชลินอาร์เจลิส3รุ่นนี้ครับบริเวณหน้ายางใต้ฐานหน้ายางตรงนี้นะครับจะมีแผ่นระบายความร้อนจริงๆเนี่ยยางเนี่ยพอใช้งานไปเรื่อยๆใช่ไหมครับจะมีความร้อนสะสมไปเรื่อยๆความร้อนสะสมไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะส่งผลต่อ rolling resistance ถ้ามีความร้อนมาก rolling resistance จะมากซึ่งจะส่งผลให้ยางตัวนี้เนี่ยมีความหนืดเพิ่มมากขึ้นการที่ยางมีความหนืดเพิ่มมากขึ้นเนี่ยจะส่งผลให้ใช้พลังงานเยอะขึ้นในการออกตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีแผ่นระบายความร้อนบริเวณหน้ายางเนี่ยจะทำให้ยางตัวนี้มี rolling resistance เนี่ยที่ต่ำลงทำให้การประหยัดพลังงานของยางมิชลินอาร์เจลิส3รุ่นนี้ทำได้ดีขึ้นครับถ้ามีการระบายความร้อนได้ดีการสึกของยางเนี่ยจะช้าลงครับถ้าสมมติว่ายางครับโดนความร้อนเยอะๆใช่ไหมครับเวลาถูกขัดสีมันก็จะสึกง่ายแต่ตัวนี้ถ้ายางเนี่ยมีการระบายความร้อนที่ดีเนี่ยยางตัวนี้มีสภาพเย็นกว่าปกติการสึกเนี่ยก็จะช้ากว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยแผ่นระบายอากาศตรงนี้เนี่ยจะช่วยอยู่2ส่วน1เลยก็คือเรื่องของการสึกได้ช้าส่วนที่2ก็คือเรื่อง rolling resistance จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยประหยัดน้ำมันส่วนต่อมา EU label นะครับตัวนี้จะเป็นตัวชี้วัดเลยครับว่า Michelin Angelis 3เนี่ยจากการใส่เทคโนโลยีทุกๆอย่างเข้ามาเนี่ยแล้วมันจะดียังไงนะครับอย่างแรกเลยนะครับในเรื่องของการประหยัดน้ำมันเกี่ยวกับเรื่อง rolling resistance นะครับไอตัวยางที่ช่วยระบายความร้อนตัวนี้ทำให้ยาง Michelin Angelis 3รุ่นนี้เนี่ยเรื่องการประหยัดน้ำมันอยู่ได้เกรด C เกือบเทียบเท่ากับยางกลุ่ม Energy แล้วนะครับสำหรับยาง Michelin Angelis 3ถือว่าทำได้ดีมากตัวที่2เป็นเรื่องระยะเบรกอันนี้เป็นสิ่งที่ผมประทับใจมากที่สุดผมต้องบอกเลยว่าแทบไม่มียางกระบะไหนนะครับในเรื่อง EU label เนี่ยที่ได้เรื่องการเบรกบนถนนเปียกได้เกรด A แต่ว่า Michelin Angelis 3รุ่นนี้เนี่ยได้เกรด A ครับทำให้เพื่อนๆเนี่ยรู้ได้เลยว่าการที่เขาเพิ่มเทคโนโลยีใส่ใจในเรื่องของการรีดน้ำขึ้นมาเนี่ยตัวนี้เนี่ยส่งผลต่อเรื่องระยะเบรกแน่นอนบนถนนเปียกเพราะฉะนั้นเนี่ย Michelin Angelis 3รุ่นนี้
เกรด A เลยนะครับส่วนต่อมาเรื่องเสียงว่าอันนี้เป็นค่อนข้างเป็นสแตนดาร์ดอยู่แล้วยางกระบะเนี่ยได้2ขีดเนี่ยก็ถือว่าแฮปปี้แล้วไม่ได้ดังมากยังไงยางกระบะเนี่ย2ขีดถือว่าผ่านครับท้ายบิดรีวิวนะครับมิชลินอาจิลิส3รุ่นนี้เนี่ยผมว่ามันเป็นยางที่ฟังก์ชั่นอลเพิ่มมากขึ้นนะครับจากการได้ใช้เนี่ยโอเคแหละเรื่องนุ่มเงียบผมว่าเหมือนตัวอาจิลิสตัวเก่าแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างมาเลยเนี่ยก็คือเรื่องระยะเบรกบนถนนเปียกครับเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเบรกเนี่ยมันอาจจะมีการสั่นบ้างแต่ตอนนี้เนี่ยถือว่ามิชลินอาจิลิส3รุ่นนี้ตอบโจทย์เลยเวลาเบรกเนี่ยทำได้ดีไม่ถลายหรือว่าเหินน้ำเท่าไหร่นะครับแต่อีกที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่ผมมองแล้วว่าเฮ้ยมันเป็นความคุ้มค่าที่เพิ่มมากขึ้นของมิชลินอาจิลิส3ก็คือเรื่องของฟังก์ชั่นอลนะครับเรื่องแก้มยางตัวนี้เนี่ยผมว่าค่อนข้างสำคัญเลยแก้มยางเวลาถูกเบียดเนี่ยถ้าเพื่อนๆได้ใช้งานจริงๆอ่ะเพื่อนๆจะรู้เลยว่าตัวนี้มันเป็นปัญหาหลักๆของยางรถกระบะหรือว่าวิ่งในเมืองยางเนี่ยอาจจะเสียหายได้ง่ายๆเพราะว่าแก้มยางเนี่ยถูกเบียดเพราะฉะนั้นเนี่ยมิชลินอาจิลิส3รุ่นนี้เนี่ยโดยภาพรวมนะครับการยึดเกาะถนนทำได้ดีขึ้นความนุ่มเงียบผมว่าทรงๆเท่าเดิมเรื่องฟังก์ชันนอลที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยผมว่าอันเนี้ยทำให้ผมประทับใจเลยเขาใส่ใจรายละเอียดดีนะครับโดยภาพรวมของมิชลินอาจิลิส3รุ่นนี้ผมให้อยู่4 ดาวครับอยากให้เพื่อนๆได้ลองใช้ดูว่ามิชลินอาจิลิส3เนี่ยดีขึ้นกว่าตัวเก่ายังไง